สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปวิดีโอนี้ถือว่าเป็นคลิปที่9ที่ผมจัดทำขึ้นเพื่อสำหรับแฟนๆแมนซิตี้โดยเฉพาะนะครับซึ่งท่านสามารถที่จะติดตามผลงานหรือเรื่องราวต่างๆที่ผมนำมาเล่าสู่กันฟังได้ทางช่องทาง Facebook แมนซิตี้แฟนรวมพลคนรักแมนซิตี้นะครับหรือท่านอาจจะคอมเมนต์ในด้านล่างของ YouTube ก็ได้นะครับผมยินดีที่จะรับฟังคำแนะนำจากท่านและนำไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อเนื้อหาหรือเรื่องราวเนี่ยได้ตรงตามความต้องการของคนส่วนใหญ่เรียนให้ทราบว่าผมไม่ใช่เป็นกูรูลูกหนังนะครับแล้วก็ไม่ได้ค้ำวอร์ดอยู่ในวงการนี้มาก่อนแต่ได้ติดตามผลงานของแมนซิตี้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2008ซึ่งนับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ประมาณสัก10 ปีเห็นจะได้ก็ได้เกิดความรักและความผูกพันและติดตามผลงานของทีมนี้มาโดยตลอดฉะนั้นความรู้สึกหลายๆอย่างตั้งแต่เวลาแมนซีชนะหรือแพ้เนี่ยมันก็อยู่ในรวมอยู่ในจิตใจที่อยากจะระบายออกมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันบ้างนะครับก็เลยถือโอกาสนี้ทำคลิปขึ้นมาเพื่อสนองความสุขของส่วนตัวว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็เผื่อเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมอาจจะคอเดียวกันคือหมายความว่าท่านอาจจะรักแมนซีเช่นเดียวกับผมนะครับครับในวันอาทิตย์ที่22ที่จะถึงนี้นะครับเวลาประมาณ22:30บ้านเรานะครับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ก็จะได้ลงไปเตะในฐานะแชมป์ต้อนรับการมาเยือนของหงส์ขาวสวอนซีซึ่งในแมตช์นี้เนี่ยผมเข้าใจว่าคาดว่าบรรยากาศในรอบๆสนามทั้งก่อนเข้าสนามด้านนอกก็ดีและในสนามเอติฮัดสเตเดียมก็ดีคงจะเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสนุกสนานและความสุขเสียงหัวเราะดังลั่นไปหมดทั้งรอบๆบริเวณทั้งด้านนอกและด้านในเพราะว่าวันนี้เราจะลงแข่งขันกับทีมสวอนซีในฐานะแชมป์นะครับเพื่อศักดิ์ศรีอะไรหลายๆอย่างครับยังไงวันนี้แมนซีต้องเล่นเต็มที่เพื่อสนองความต้องการและไม่ให้แฟนบอลผิดหวังอย่างแน่นอนเราจะได้เห็นการต่อบอลที่สวยงามนะครับต่อบอลที่สวยงามแล้วก็รวดเร็วแล้วก็การเกมรุกที่ดูแล้วประทับใจซึ่งปกติแล้วแมนซีเนี่ยลักษณะการเล่นของเขาเนี่ยก็อยู่ในลักษณะนี้มาตลอดในระยะเวลาที่2 ปีที่ผ่านมาคือดูแล้วเพลิดเพลินเจริญตาเจริญใจว่างั้นเถอะแฟนบอลและกูรูลูกหนังทั่วโลกต่างก็ยอมรับว่าแมนซีเล่นบอลด้วยสวยงามเหลือเกินฉะนั้นวันนี้เราลงไปในฐานะแชมป์ผมมั่นใจว่าแมนซิตี้ต้องเล่นเต็มที่ถึงแม้ว่าจะมีถ้วยอยู่ในมือเรียบร้อยแล้วไร้ภาวะจะต้องกดดันใดๆก็ตามเพื่อสนองความสุขของแฟนๆแต่ในขณะเดียวกันงานวันนี้ก็ค่อนข้างไม่ง่ายนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าโซนซีเนี่ยซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ท้ายตารางเขาเตะมา33นัดมีคะแนนเพียง33คะแนนเท่านั้นซึ่งอยู่เหนือโซนตกชั้นเพียงแค่4แต้มหรือ4คะแนนซึ่งสุ่มเสี่ยงต่อที่เขาจะตกชั้นเพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าวันนี้ที่เขามาเนี่ยเขาต้องสู้ถวายหัวสู้ตายว่างั้นเถอะนะครับไม่ยอมแพ้ง่ายๆเพื่อจะเก็บแต้มหรือแบ่งแต้มไปจากสนามเอติฮัดให้ได้อย่างน้อยสัก1 แต้มเพื่อเยียวยาและป้องกันไม่ให้ตัวเองต้องตกชั้นไปเล่นในลีกล่างนะครับเพราะฉะนั้นแมนซีก็ต้องเจอศึกหนักแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับผมมั่นใจว่าแมนซีวันนี้การที่เล่นด้วยความสุขเล่นด้วยความสนุกสนานไร้ความภาวะไร้ความกดดันใดๆเนี่ยจะทำให้เขาเล่นได้อย่างเทพเล่นได้อย่างดีและสวยงามและมั่นใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแมนซีก็จะสามารถกำชัยชนะอีกนัดหนึ่งเพื่อเป็นการทำลายสถิติหรือเป็นการเก็บคะแนนเพิ่มอีก3 แต้มเพื่อรวบรวมไว้ให้ได้102คะแนนเมื่อจบฤดูกาลถ้าหากว่าผมคาดเดาเอานะครับประมาณการว่าในคืนวันอาทิตย์นี้แมนซีน่าจะชนะประมาณสัก2-0หรือ2 ประตูขึ้นไปไม่ว่าสวอนซีจะมารูปแบบใดก็ตามไม่ว่าจะลดบัตรกี่ชั้นหรือจะสู้ยังไงก็แล้วแต่ด้วยชั้นเชิงแท็กติกและความสามารถเฉพาะของตัวและทั้งทีมผมมั่นใจว่าชัยชนะ3 คะแนนนั้นอยู่ในมือของแมนซิตี้อย่างแน่นอนถ้าหากว่าท่านสนใจและอยากจะติดตาม
ผลงานของผมต่อไป แล้วก็ผมจะขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับในกรณีที่ท่านกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ให้ผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ